ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีชาวประมงคนหนึ่งเขามักจะชอบเอาปลาที่เขาจับได้จากทะเลนำมาแจกจ่ายแบ่งปันให้ชาวบ้านที่อดอยากและหิวโหยเขาทำแบบนี้ทุกวันไม่มีขาดเพราะชาวประมงผู้นั้นอดสงสารชาวบ้านผู้หิวโหยมิได้จนกระทั่งวันหนึ่งมีนักปราชญ์คนหนึ่งเห็นเหตุการณ์ที่ชาวประมงนำปลาที่จับได้มาแจกจ่ายชาวบ้านนักปราชญ์จึงถามชาวประมงไปว่าท่านทำไปเพื่ออะไรชาวประมงจึงตอบกลับไปว่าข้าทนเห็นชาวบ้านอดอยากหิวโหยไม่ได้ข้าจึงจำเป็นต้องทำแบบนี้ทุกวันนักปราชญ์หยุดคิดชั่วครู่ก่อนจะตอบว่าท่านรู้ไหมว่าสิ่งที่ท่านกำลังทำนั้นมันผิดการที่ท่านเอาแต่จับปลามาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านจะทำให้ชาวบ้านเหล่านั้นไม่คิดจะกระตือรือร้นฝึกฝนตัวเองและตั้งใจทำมาหากินเพราะเอาแต่รอปลาของท่านสุดท้ายชาวบ้านเหล่านั้นก็จะจิตใจอ่อนแอเพราะความสบายที่ท่านมอบให้ชาวบ้านเหล่านั้นและชาวประมงก็ตอบกับนักปราชญ์ว่าท่านคิดผิดชาวบ้านเหล่านี้ล้วนด้อยโอกาสจึงต้องการความช่วยเหลือจากข้าและสักวันหนึ่งพวกเขาจะต้องลืมตาอ้าปากได้แน่นอนนักปราชญ์เถียงกลับไม่ชาวบ้านเหล่านั้นไม่ได้ด้อยโอกาสพวกเขาเหล่านั้นมีครบ32เช่นท่านหากแต่ท่านเอาแต่ให้ปลาพวกเขาแต่ไม่สอนให้ใช้เบ็ดแล้วมันจะมีประโยชน์อันใดพวกเขาจะอ่อนแอเพราะว่าความเมตตาแบบผิดๆของท่านและไม่มีวันยืนได้ด้วยตัวเองชาวประมงตอบกลับทันทีฉันไม่เข้าใจหรอกเพราะข้าไม่รักเหล่าชาวบ้านแบบที่ข้ารักนักปราชญ์ตอบกลับท่านคิดผิดข้าก็รักชาวบ้านเหล่านั้นไม่ต่างจากท่านแต่ว่าความรักของท่านน่ะมันผิดส่วนความรักของข้านั้นถูกต้องชาวประมงกับนักปราชญ์ต่างเถียงกันไม่หยุดว่าใครถูกหรือใครผิดชาวบ้านละแวกนั้นได้ยินทั้งสองถกเถียงกันจึงพากันแบ่งฝักแบ่งฝ่ายเป็น2 ฝ่ายฝ่ายหนึ่งเห็นด้วยกับชาวประมงและฝ่ายหนึ่งเห็นด้วยกับนักปราชญ์ทั้ง2 ฝ่ายต่างถกเถียงกันไม่หยุดและไม่ได้ข้อสรุปเสียทีชาวประมงและนักปราชญ์จึงต่างพากันไปปราสาทเพื่อให้ท่านเจ้าเมืองตัดสินเมื่อมาถึงทั้ง2 ฝ่ายต่างก็อธิบายเหตุผลของตนเองให้ท่านเจ้าเมืองฟังชาวประมงอธิบายว่าท่านเจ้าเมืองขอรับสิ่งที่ข้าน้อยทำข้าเต็มใจที่จะทำข้าทำเพราะจิตที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆข้าหวังเพียงอยากให้การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเท่าที่ข้าน้อยจะทำได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ข้าน้อยทำนี้เป็นสิ่งที่ผิดหรือฟังนักปราชญ์อธิบายบ้างท่านเจ้าเมืองสิ่งที่ชาวประมงทำมันอาจจะเป็นสิ่งที่สวยงามดูดีแต่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่เขาทำล้วนแต่เป็นการทำร้ายเหล่าชาวบ้านในทางอ้อมเพราะการทำเช่นนั้นจะทำให้เหล่าชาวบ้านอ่อนแอไม่ขวนขวายฝึกฝนวิชาชีพงอมืองอเท้าคอยแต่รอความช่วยเหลือจากคนอื่นเปรียบดังกับการเลี้ยงบุตรหากต้องการให้บุตรได้ดีผู้เป็นพ่อแม่ย่อมต้องอบรมกวดขันไม่ตามใจจนเกินไปบุตรผู้นั้นจึงจะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้และถึงจะเข้มงวดกวดขันเพียงใดแต่พ่อแม่เหล่านั้นก็ล้วนรักบุตรจากใจเหมือนดังเช่นข้าในตอนนี้ท่านเจ้าเมืองช่วยบอกข้าน้อยทีเถิดว่าสิ่งที่ข้าน้อยพูดน่ะมันผิดท่านเจ้าเมืองเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพูดว่าความคิดของชาวประมงนั้นถูกต้องท่านชาวประมงคิดถูกและข้าเจ้าเมืองก็พูดต่ออีกว่าและความคิดของนักปราชญ์ก็ถูกเช่นกันท่านนักปราชญ์คิดถูกจริงๆและนักปราชญ์ก็พูดขึ้นมาว่าแต่ว่าท่านเจ้าเมืองขอรับมันจะถูกไปทุกฝ่ายได้ยังไงกันน่ะหากมีฝ่ายหนึ่งถูกมันก็ต้องมีฝ่ายหนึ่งผิดสิขอรับชาวประมงพูดเสริมทันทีใช่ขอรับท่านเจ้าเมืองมันจะมีฝ่ายถูกถึง2 ฝ่ายได้หรือขอรับมันจะต้องมีคนถูกและคนผิดสิขอรับท่านเจ้าเมืองยิ้มก่อนจะตอบว่ามนุษย์เราย่อมมีความคิดของตัวเองทั้งนั้นและความคิดที่ถูกเสนอออกมานั้นล้วนย่อมมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะเห็นพ้องต้องกันเหมือนกันหมดถ้าเราเห็นว่าเรื่องนั้นถูกมันก็ถูกถ้าเราเห็นว่ามันผิดมันก็จะผิดทุกคนล้วนมีข้อสรุปอยู่ในใจอยู่แล้วถ้าถูกเหมือนอย่างที่เราคิดเราก็จะหาเหตุผลมาให้มันถูกถ้าผิดจากที่เราคิดเราก็จะหาเหตุผลมาให้มันผิดทุกอย่างล้วนมาจากความคิดปรุงแต่งส่วนตัวของเราเองทั้งนั้นไม่มีถูกที่แท้จริงไม่มีผิดที่แท้จริงเป็นเพียงความถูกผิดปรุงแต่งของเราเองทั้งสิ้นแต่เรานั้นยังคงต้องอาศัยอยู่ในสังคมต้องเปิดใจรับความคิดเห็นผู้อื่นบ้าง
อย่าเทตรงในความเชื่อของตัวเองจนเกินไปหากเราทำได้เช่นนั้นเราก็จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข